ระดาดิ้นรนไขว่คว้าไม่ยอมให้พ่อจากไปจนเกือบจะตกเตียงทับต้องก้มลงยึดแขนตรึงไว้กับเตียงพอเธอรู้สึกตัวตื่นก็ตกใจถามทับว่าจะทำอะไรทับบอกว่าเธอคงฝันเห็นพ่อและพยายามจะลงจากเตียงเธอจึงรู้ว่าตนเองฝันไปหมอเข้ามาบอกว่าสุขภาพเธอดีขึ้นมากแล้วเฟื่องระดาจึงขอกลับหมอบอกว่าวันนี้ค่ำแล้วกลับพรุ่งนี้ก็แล้วกันแต่เธออยากกลับเดี๋ยวนี้เลยหมอก็พยักหน้าอนุญาตเฟื่องระดาโทรบอกสร้อยสนว่าจะไปวัดเดี๋ยวนี้สร้อยสนบอกว่าพระสวดเสร็จแล้วเราไปเจอกันที่บ้านเลยนะเฟื่องระดาจึงต้องยอมกลับไปกับทัพส่วนสร้อยทองกับสร้อยสนก็มีทายคอยดูแลทัพพาเฟื่องระดาไปทานข้าวเพราะหมอบอกว่าเธอขาดสารอาหารอยู่โรงพยาบาลก็ได้รับแต่น้ำเกลือกับอาหารอ่อนๆจากโรงพยาบาลเฟื่องระดาหงุดหงิดบอกว่าเขาเลิกยุ่งเจ้ากี้เจ้าการกับตนสักทีได้ไหมทัพบอกว่าตนต้องยุ่งเพราะคุณเฟื่องฝากเธอไว้กับตนเฟื่องระดาไม่เชื่อทัพบอกให้เธอทานข้าวให้หมดเสียก่อนแล้วจะเล่าให้ฟังเฟื่องระดาจึงตั้งหน้าตั้งตาทานแล้วทวงให้เขาเล่าแต่พอทัพเล่าเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุและคำฝากฝังของเฟื่องก่อนสิ้นใจให้ฟังเฟื่องระดาก็ลุกพรวดจากโต๊ะอาหารร้องไห้ออกไปทัพเอาเงินค่าอาหารวางไว้แล้วรีบตามไปถามว่าเธอเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นร้องไห้ทำไมฉันสงสารพ่อคงเจ็บมากพูดไปร้องไห้สะอึกสะอื้นไปเหมือนเด็กๆทับสะเทือนใจมากเดินไปกอดปลอบเหมือนผู้ใหญ่ปลอบเด็กพูดอ่อนโยนอบอุ่นอยากร้องก็ร้องออกมาให้หมดและมันจะทำให้เธอสบายใจขึ้นเฟื่องระดาซบหน้าร้องไห้กับทัพบอกอย่างลืมตัวทัพรูปผมปลอบอย่างอ่อนโยนเมื่อกลับถึงบ้านทัพรีบพูดก่อนที่เฟื่องระดาจะเดินเข้าบ้านว่าฉันหวังว่าเธอคงเข้าใจและให้โอกาสฉันได้ทำหน้าที่แทนพ่อของเธอตามที่ท่านต้องการนะเฟื่องระดาฉันไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณเล่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ถึงมันจะเป็นเรื่องจริงฉันก็คงทำใจรับการดูแลจากคนที่ทำให้พ่อฉันตายไม่ได้ไม่ว่ามันจะเป็นเพราะความประมาทหรืออุบัติเหตุก็ตามสรุปคุณไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายหรือรับผิดชอบชีวิตของฉันดูแลตนเองได้พูดอย่างถือดีและเปิดประตูเข้าบ้านไปเลยทับอึ้งมองตามอย่างหนักใจที่เฟื่องระดาไม่ยอมรับความช่วยเหลืออะไรจากตนเลยกลับเข้าห้องนอนแล้วเฟื่องระดานอนพลิกไปมาหลับไม่ลงในที่สุดลุกขึ้นนั่งกอดเข่าเครียดสร้อยสนมาเคาะประตูถามว่าหลับหรือยังเธอบอกว่ายังตนไม่ได้ล็อกประตูห้องสร้อยสนจึงเปิดเข้าไปถามอย่างเป็นห่วงทำไมยังไม่นอนอีกล่ะจ๊ะรีบนอนเสียจะได้แข็งแรงเร็วๆพี่สนคะระดาฝันเห็นพ่อตอนอยู่โรงพยาบาลสร้อยสนเข้ามานั่งจับมือเฟื่องระดาพูดปลอบใจคุณลุงคงห่วงระดามากคงไม่อยากเห็นระดาจมอยู่ในความเศร้าแบบนี้ถ้าสมมุติพี่สนเป็นพ่อของระดาก่อนตายพี่สนจะฝากระดาไว้กับใครคะสร้อยสนบอกว่าก็ต้องกับคนที่ใกล้ชิดระดามากที่สุดถามว่ามีอะไรเหรอจะเป็นไปได้ไหมคะที่พี่สนจะฝากระดาไว้กับคนที่ไม่รู้จักกันเลยจะเป็นไปได้ยังไงคนไม่รู้จักกันเป็นพี่คงไม่ฝากไว้อย่างแน่นอนแล้วถามว่ามีอะไรหรือเปล่าเฟื่องระดาบอกว่าไม่มีอะไรตนแค่ถามเรื่อยเปื่อยแล้วล้มตัวลงนอนสร้อยสนจึงอวยพรให้ฝันดีห่มผ้าให้น้องอย่างอ่อนโยนแล้วออกไปเฟื่องระดาพึมพำอย่างไม่พอใจเมื่อนึกถึงทัพคิดว่าฉันเป็นเด็กแล้วจะหลอกได้ง่ายๆหรอฉันไม่มีวันเชื่อหรอกเวลาเดียวกันทัพในชุดนอนยืนกอดอกครุ่นคิดอยู่ที่โต๊ะสนามหน้าคฤหาสน์ไทยเดินมาทักว่ายังไม่นอนอีกเหรอทัพพยักหน้าเหนื่อยๆไทยมองอย่างพินิจพิจารณาถามว่าท่าทางอย่างนี้ให้ผมเดานะว่าเด็กเฟื่องระดานั่นไม่ยอมฟังพี่เหมือนเดิมใช่ไหมตอนแรกก็เหมือนจะฟังดีอยู่แล้วก็กลับสู่โหมดเดิมอารมณ์แปรปรวนขึ้นลงฉันว่าคงเป็นเพราะสะเทือนใจเรื่องพ่อเขามากผมว่าพี่ทัพอย่าไปใส่ใจมากเลยครับเพราะพี่ก็พยายามทำดีที่สุดแล้วฉันทำอย่างที่นายพูดไม่ได้หรอกฉันรับปากคุณเฟื่องแล้วฉันต้องทำตามสัญญาไม่ว่าเด็กคนนั้นจะต่อต้านฉันขนาดไหนแต่ฉันก็จะต้องดูแลเฟื่องระดาให้ดีที่สุดเท่าที่ฉันจะทำได้ไทยถามว่าทำไมเขาดูห่วงเด็กคนนี้จังตนว่ามันแปลกๆสัญชาตญาณตำรวจมันบอกว่ามีอะไรผิดปกติไทยพูดดักคอล้อพอเลยถ้านายจะคิดอะไรเลยเถิดฉันแค่สงสารเด็กคนนั้นเท่านั้นฉันไปนอนก่อนละทับตัดบทแล้วเดินเข้าบ้านไปเลยถ่ายมองตามอย่างแปลกใจที่พี่ชายห่วงเฟื่องระดามาก
เช้าวันรุ่งขึ้นดวงใจทั้งประหลาะและขยันขยอให้ลูกแก้วทานอาหารเช้าแต่ลูกแก้วก็ไม่ยอมทานบอกว่าอิ่มแล้วไม่อยากทานอาหารเช้าสำคัญมากนะลูกแก้วถ้าไม่ทานปล่อยให้ท้องหิวจะเรียนหนังสือไม่รู้เรื่องนะคะทับหวานล้อมอีกคนแต่ลูกแก้วก็ยังนั่งปึงไม่ยอมทานฮัลโหลทานอาหารเช้ากันอยู่เหรอคะคุณพ่อคุณลูกมนทิลาเสียงหวานเข้ามาทุกคนหันมองเห็นมนทิลารีบเดินเข้ามาโอบกอดลูกแก้วหอมซ้ายหอมขวาก่อนหันพูดกับทับว่าตนมาธุระแถวนี้เลยแวะมาหาลูกแก้วหน่อยทับบอกว่ากำลังดื้อเลยไม่ยอมทานอาหารเช้าคนเก่งของน้ำมนทานให้หมดเลยนะคะแล้วคืนนี้น้ำมนจะเล่านิทานให้ฟังอีกเย่ได้เลยค่ะลูกแก้วจะทานให้หมดว่าแล้วก็ทานอาหารอย่างอร่อยจนหมดทับมองลูกอย่างอ่อนใจพอดีเสียงแตรรถโรงเรียนดังที่หน้าบ้านดวงใจบอกว่าเสร็จทันรถโรงเรียนพอดีและจะไปส่งลูกแก้วมนไปส่งให้เองค่ะป้ามนทิรารีบไปจูงลูกแก้วออกไปคุณมนนี่เก่งนะคะเอาคุณหนูลูกแก้วอยู่ทุกเรื่องเลยดวงใจชมเปาะทับมองตามนิ่งๆแล้วยกกาแฟขึ้นดื่มดวงใจจึงค่อยๆเลี่ยงออกไปมนทิลากระซิบถามลูกแก้วขณะพาไปส่งที่รถโรงเรียนว่าบอกคุณพ่อเรื่องจะให้น้ำมนต์มาค้างหรือยังลูกแก้วยังไม่ได้บอกเพราะเมื่อคืนคุณพ่อกลับดึกตนหลับไปแล้วแต่วันนี้จะบอกเก่งมากค่ะแล้วอย่าลืมนะห้ามบอกใครลูกแก้วไม่ลืมค่ะส่งลูกแก้วแล้วมนทิลากลับมาเรียบเคียงถามทับว่าช่วงนี้ทำไมกลับดึกจังเห็นว่าไปโรงพยาบาลมีใครเป็นอะไรเหรอทับบอกว่าคนรู้จักแล้วขอตัวไปทำงานมนทิลามองตามพึมพำสงสัยแค่คนรู้จักแล้วทำไมต้องไปเฝ้าดึกๆดื่นๆใครกันนะการดารู้จักสร้อยสนว่าเฟื่องระดาเข้าโรงพยาบาลวันนี้รีบมาเยี่ยมที่บ้านเฟื่องระดาบอกว่าตนไม่ได้เป็นอะไรมากแค่เพลียๆแต่มีคนเจ้ากี้เจ้าการให้ไปโรงพยาบาลยุ่งไม่เข้าเรื่องการดาถามว่าหมายถึงใครเฟื่องระดาบอกว่าคนที่ขับรถชนพ่อตนไงการดาว่าดูคุณทัพก็เป็นคนดีเหมือนกันนะเฟื่องระดาโพร่งทันทีว่าคนดีต้องไม่โกหกสิแต่พอการดาถามว่าเขาโกหกเรื่องอะไรเฟื่องระดาก็ตัดบทอย่าเกลียดชังไม่อยากพูดถึงว่าช่างเถอะอย่าไปสนใจเลยไม่ว่าจะยังไงฉันก็ไม่มีวันญาติดีกับผู้ชายคนนี้แน่วันนี้เป็นวันเผาศพเฟื่องแล้วสร้อยทองร้องไห้จนเป็นลมสร้อยสนกับญาติช่วยกันประคองไปปฐมพยาบาลที่เก้าอี้อีกมุมหนึ่งเฟื่องระดาตามมาพอเห็นทับกับไทยก็จ้องหน้าอาฆาตไทยกระซิบบอกพี่ชายว่ารังสีอำมหิตมาแล้วไม่รู้วันนี้เราสองคนจะโดนอะไรอีกช่างเถอะถ้าทำแล้วสบายใจก็ปล่อยให้ทำไปทัพตอบอย่างยอมรับสภาพทุกอย่างทัพเห็นเสียนบเดินไปช่วยดูแลสร้อยทองและพูดคุยกับเฟื่องระดาอย่างสนิทสนมอย่างผู้ใหญ่ใจดีทัพกระซิบบอกไทยว่าตนอยากรู้ว่าเขาเป็นใครให้สืบมาอย่างละเอียดเลยไทยบอกว่าเดี๋ยวตนจัดการให้แล้วเอามือถือถ่ายรูปเสียนบไว้หลายรูปเฟื่องระดาเสียใจกับการจากไปของพ่อจนกระทบกระเทือนการเรียนจากที่เคยเรียนดีได้ท็อปเกือบทุกวิชากลายเป็นเกือบตกในการสอบเก็บคะแนนจนอาจารย์เป็นห่วงเรียกไปคุยเธอยอมรับว่าไม่มีแก่ใจจะเรียนเพราะคิดถึงพ่อฟังครูให้ดีนะอาจารย์พูดอ่อนโยนเมตตามันอาจจะยากสำหรับเด็กอายุเท่าเธอที่ต้องมาสูญเสียคุณพ่อไปแต่อนาคตของเธอก็สำคัญเธอต้องเข้มแข็งและเดินต่อไปให้ได้ครูเชื่อว่าถ้าคุณพ่อรับรู้ท่านจะยิ่งเป็นห่วงและวิญญาณของท่านก็จะไม่มีความสุขหนูไม่อยากให้เป็นแบบนี้ค่ะเฟื่องระดาหน้าเสียถ้าอย่างนั้นเธอก็ต้องตั้งใจเรียนให้ดีเหมือนเดิมสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้เพื่อคุณพ่อนะจ๊ะค่ะอาจารย์ขอบคุณนะคะที่เตือนหนูจะไม่ท้อและหมดกำลังใจอีกแล้วค่ะเฟื่องระดากลับมาเข้มแข็งเหมือนเดิมอีกครั้งมุ่งมั่นที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้เพื่อให้พ่อภูมิใจเพื่อนๆต่างดีใจที่ได้เฟื่องระดาคนเดิมกลับมาแล้วชวนไปกินส้มตำฉลองกันที่ร้านป้าแขกเจ้าประจำแม้จะไม่ได้ทำผิดแต่ด้วยมนุษยธรรมและสงสารเฟื่องระดาทับรับปากกับสร้อยทองจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้านเดือนละ50,000 บาทและจะส่งเฟื่องระดาเรียนจนจบเท่าที่เธออยากเรียนสร้อยทองเห็นเงินก้อนโตที่จะได้หน่อๆก็โลภหาทางที่จะเขมือบเงินก้อนนี้มาใช้หนี้การพนันที่ตนก่อไว้วันนี้จึงไปหาทัพที่ห้องทำงานโรงแรมปั้นน้ำเป็นตัวโกหกทัพว่าเฟื่องระดาไม่ชอบเรียนหนังสือและไม่คิดจะเข้ามหาวิทยาลัยตนจึงอยากขอเงินก้อนนี้มาเป็นทุนเพื่อสร้างอนาคตต่อไป
ทัพไม่มีปัญหาแต่อยากจะคุยกับเฟื่องระดาก่อนสร้อยทองชักสีหน้าถามว่าไม่เชื่อตนเหรอถ้าไม่เชื่อก็ถามแกได้แต่ตนไม่ได้โกหกอย่าเพิ่งเข้าใจผิดครับที่ผมขอคุยกับแกเพราะบางทีผมอาจจะพูดโน้มน้าวให้แกคิดเรียนต่อได้ผมเชื่อว่าการมีวิชาความรู้ติดตัวมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดนะครับสร้อยทองทำเป็นหนักใจบอกว่าตนอยากให้คุยแต่เฟื่องระดาเกลียดเขามากคงไม่ยอมคุยด้วยและถ้าเจอเขาก็คงสะเทือนใจเรื่องพ่อขึ้นมาอีกทับฟังแล้วพยักหน้าสร้อยทองเหล่มองแอบยิ้มสมใจสร้อยทองอารมณ์เสียกลับถึงบ้านก็ทั้งบ่นและสะบดว่าคนรวยยิ่งรวยก็ยิ่งงกไม่นึกว่าคุณทัพจะเขี้ยวขนาดนี้สร้อยสนติงว่าความจริงเขาไม่ให้เราสักบาทเลยก็ได้เพราะเราผิดเต็มๆเขารับผิดชอบขนาดนี้ตนว่ามันมากเกินไปด้วยซ้ำสร้อยทองหัวเสียด่าสร้อยสนว่าเป็นพวกลูกไม้หล่นไกลต้นไม่เคยได้ดั่งใจเลยเพื่อให้แผนการของตนสำเร็จสร้อยทองคุยกับเฟื่องระดาว่าพ่อตายแล้วตนคงส่งเสียให้เรียนต่อไม่ได้อีกเพราะเราไม่มีรายได้อะไรตนไม่มีปัญญาจริงๆเฟื่องระดาพาซื่อขอร้องสร้อยทองว่าให้ตนเรียนเถิดตนจะหางานทำส่งตัวเองเรียนเพราะตนอยากเรียนจริงๆและจะไม่รบกวนให้น้าสร้อยเดือดร้อนเลยเมื่อใช้ทั้งเล่ห์กลมนต์คาถาไม่สำเร็จสร้อยทองเล่นใหญ่ทิ้งไพ่ใบสุดท้ายเอาสัญญาเงินกู้ไปให้เฟื่องระดาดูว่านี่คือสัญญาเงินกู้ที่เฟื่องทำไว้โดยใช้บ้านหลังนี้ค้ำประกันและเวลานี้เจ้าหนี้ก็กำลังจะยึดบ้านแล้วเฟื่องระดาตกใจที่พ่อกู้มาถึง5 ล้านถามว่าพ่อเอาเงินไปทำอะไรสร้อยทองทำเป็นอึกอักแต่แล้วก็บอกว่าเฟื่องติดการพนันเฟื่องระดาไม่เชื่อเพราะทำงานเสร็จพ่อก็กลับบ้านจะติดการพนันได้ยังไงสร้อยทองไม่พูดแต่ถามว่าเวลาที่อยู่บ้านพ่อของระดาชอบทำอะไรที่สุดละจ๊ะเฟื่องระดาคิดทบทวนภาพที่ชินตาและอยู่ในความทรงจำคือพ่อชอบดูบอลมากขนาดข้าวก็ไม่ยอมทานต้องดูบอลให้จบก่อนแต่ก็ไม่เห็นเกี่ยวกับการติดพนันก็พนันบอลไงจ๊ะสร้อยทองโพร่งออกไปพอเห็นเฟื่องระดาตกใจก็ทำเสียงอ่อนออกตัวว่าความจริงน้าไม่อยากบอกให้หนูรู้สึกไม่ดีกับพ่อแต่มาถึงตอนนี้น้าจำเป็นต้องบอกเพราะแค่หนี้พนันที่พ่อหนูทิ้งไว้น้าก็ไม่มีปัญญาจะจ่ายอยู่แล้วถ้าต้องส่งระดาเรียนอีกน้าเห็นเฟื่องระดาอึ้งพูดไม่ออกสร้อยทองทำเป็นหันหลังซับน้ำตาแต่ที่แท้แอบยิ้มสมใจสร้อยสนยังคิดไม่ตกถามแม่ว่าจะไม่ให้ระดาเรียนต่อจริงเหรอตนสงสารน้องสร้อยทองถามว่าแล้วจะให้ทำยังไงในเมื่อพ่อสร้างหนี้สินไว้ลูกก็ต้องรับกรรมไปสนไม่อยากเชื่อเลยว่าคนดีๆอย่างคุณลุงจะติดการพนันจนเอาบ้านไปค้ำเงินกู้นอกระบบพวกนี้สร้อยทองมองควับตาขวางเสียงเขียวถามว่าคิดว่าตนกุเรื่องขึ้นมาเหรอสัญญาเงินกู้ก็เห็นแล้วนี่ก็เพราะเห็นสัญญานะสิคะสนถึงงงถ้าบอกว่าแม่เป็นคนไปกู้ยังจะน่าเชื่อกว่าสร้อยทองที่กำลังดื่มน้ำสำลักพรวดพรานด่าว่าลูกบ้าเห็นคนอื่นดีกว่าแม่ตนเองไม่อยากคุยด้วยแล้วพูดเยอะและเจ็บคอแล้วเดินไปเลยพอเข้าห้องนอนก็กระแทกนั่งที่เตียงบ่นหงุดหงิดยายสนนะยายสนมันเป็นยังไงชอบมาจับผิดอยู่ได้ยังดีนะที่ยายระดาไม่สงสัยอะไรเลยแล้วหันมองรูปเฟื่องที่หัวนอนอย่าโกรธเลยนะคะคุณเฟื่องที่ฉันไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดความจริงทั้งหมดคือสร้อยทองเล่นการพนันที่บ่อนของเสียนบแต่ไม่มีเงินสดเสียจึงให้เครดิตสร้อยทองเสียการพนันทั้งต้นทั้งดอกถึง5 ล้านเสียจึงเอาตัวไว้เป็นประกันให้เฟื่องไปทำสัญญาเงินกู้และเอาบ้านค้ำประกันไว้ถ้าภายใน3 เดือนจ่ายไม่หมดก็จะยึดบ้านเฟื่องไม่มีทางเลือกจำต้องทำสัญญาไว้เมื่อเฟื่องเสียชีวิตเสียนบจึงจะยึดบ้านสร้อยทองมองรูปเฟื่องไม่เพียงไม่รู้สึกผิดแต่กลับพูดเอาดีเข้าตัวก่อนล้มตัวลงนอนว่าเพื่อเป็นการตอบแทนที่คุณช่วยฉันวันนั้นวันนี้ฉันก็จะช่วยลูกสาวคุณให้อยู่อย่างสุขสบายไปที่ชอบนะคะเฟื่องระดาตัดสินใจไม่เข้ามหาวิทยาลัยแต่จะหางานทำการดาตกใจถามว่าทำไมทีแรกเฟื่องระดาไม่ยอมบอกแต่การดาเป็นเพื่อนรักจึงบอกแต่ให้สัญญาว่าจะไม่บอกใครเฟื่องระดาจึงเล่าให้ฟังการดาเข้าใจเห็นใจบอกว่าตนจะช่วยหางานให้เฟื่องระดาทำด้วยไทยสืบประวัติเสียนบอย่างละเอียดมาเล่าให้ทัพฟังว่าชื่อนบใครๆเรียกเสียนบเป็นเจ้าของอาบอบนวดหลายแห่ง
บ่อนการพนันลับๆหลายที่พวกผมก็เล็งๆอยู่แต่แบ็คเขาดีเลยยังเอาผิดไม่ได้ที่เด็ดกว่านั้นก็คือไอเสียเนี่ยมันชอบเปิดซิงเด็กสาวบริสุทธิ์ถ้ามันถูกใจทุ่มไม่อั้นเอามาเลี้ยง2-3 เดือนพอมันเบื่อก็ส่งเข้าอาบอบนวดของตนเองรับลูกค้า VIP ต่อแล้วถามพี่ชายว่าอยากรู้เรื่องไอเสียนี่ไปทำไมไว้จะเล่าให้นายฟังทีหลังก็แล้วกันขอบใจมากนะกลับมาห้องทำงานทับคิดทบทวนที่เคยได้ยินเสียนบเจรจาเรื่องหนี้ที่ค้างอยู่กับสร้อยทองบอกว่าตนก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปเสียยิ้มเจ้าเล่ห์บอกว่าไม่เห็นต้องคิดเยอะเลยคุณก็รู้ว่าผมอยากได้อะไรแทนเงินฉันรู้ค่ะขอเวลาเกลี้ยกล่อมหน่อยนะคะเสียทับทบทวนที่เคยได้ยินเสียนบพูดกับสร้อยทองและที่เฟื่องฝากให้ช่วยดูแลเฟื่องระดาก่อนสิ้นใจแล้วพึมพำเครียดไอเสียบ้ากามมันต้องหมายถึงเฟื่องระดาแน่ๆเพราะแบบเนี้ยคุณเฟื่องถึงฝากระดาไว้กับเราทับเป็นห่วงเฟื่องระดามากเขาเก็บของบนโต๊ะลุกออกไปทันทีขับรถไปดักที่หน้าโรงเรียนเป็นเวลาที่เฟื่องระดาเลิกเรียนพอดีพอเห็นเธอเดินออกมากับเพื่อนๆแล้วแยกย้ายกันไปเหลือการดาคนเดียวจึงบีบแต่เรียกการดาคุ้นตารถคันนี้เฟื่องระดาบอกว่ารถนายทับไงการดาใจไม่ดีกลัวว่าเขาคงรู้ว่าคืนนั้นเราเจาะยางรถเขาทับบีบแต่เรียกแล้วขับรถเข้าไปจอดรีบลงจากรถด้วยสีหน้าเคร่งขรึมการดาเผลอยกมือไหว้ไม่รู้ตัวทับลงบอกเฟื่องระดาว่ามีธุระอยากคุยด้วยขึ้นรถก่อนไหมเธอสะบัดเสียงว่าแต่ฉันไม่มีอะไรจะคุยนึกว่าจะเจอคนจริงที่แท้ก็เก่งแค่ลับหลังทับปรามาสบอกว่าถ้าเธอจะเอาคืนก็มาเอาคืนกับฉันสิไปทำกับรถทำไมการดาตกใจกระซิบบอกเฟื่องระดาว่าเขารู้จริงๆแหละแกงานเข้าแล้วแต่เฟื่องระดาทำใจดีสู้เสือย้อนบอกเสียงแข็งว่าพูดมาตรงๆเลยดีกว่าว่าต้องการอะไรทับแกล้งปรามาสว่าตนต้องการคุยกับเธอแต่ถ้าเธอไม่กล้าก็ไม่เป็นไรแล้วหันจะเดินไปขึ้นรถเลยเฟื่องระดาฮึดขึ้นมาบอกการดาว่าให้กลับไปก่อนตนขอเคลียร์กับคุณทัพพฤกธานนท์หน่อยทัพแอบยิ้มสมใจที่ยั่วจนเฟื่องระดาโกรธและหลงกลเปิดประตูรถขึ้นไปนั่งบอกการดาอย่างผู้ใหญ่เป็นห่วงเด็กว่าไปด้วยกันก็ได้จะลงตรงไหนเดี๋ยวจะแวะไปส่งการดาไหว้ขอบคุณแต่ตนกลับเองได้ทัพรับไหว้บอกกลับดีๆนะทัพพาเฟื่องระดาไปร้านไอศครีมบอกสบายๆว่าอยากทานอะไรก็สั่งได้เลยไม่ต้องเกรงใจฉันไม่ใช่เด็กไม่ต้องเอาไอศครีมมาล่อปั้นหน้าปึงพูดอย่างไม่ยอมลงให้ทับพูดขำๆว่าเธอบอกว่าไม่ใช่เด็กแต่สิ่งที่เธอกำลังทำอยู่น่ะมันนิสัยเด็กชัดๆถูกสวนขึ้นแข็งว่าจะพูดอะไรก็รีบๆพูดมาทับพยายามญาติดีด้วยถามว่าทำไมถึงไม่ไปเรียนต่อถูกสวนอย่างถือดีว่าเรื่องของตนไม่จำเป็นต้องบอกแต่การเรียนเป็นสิ่งสำคัญมากนะถ้าติดปัญหาเรื่องเงินฉันพร้อมที่จะออกค่าใช้จ่ายให้จนเธอจะเรียนจบอย่าเอาเงินของคุณมาฟาดหัวฉันไม่ต้องการจำไว้นะเงินของคุณกี่10 ล้านก็ชดใช้ความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งที่ต้องสูญเสียพ่อก่อนเวลาอันควรไม่ได้พูดแล้วลุกพรวดขึ้นเดี๋ยวแล้วเธอต้องการให้ฉันชดใช้ด้วยอะไรบอกมาเลยถ้าทำได้ฉันจะทำชีวิตคุณไงเฟื่องระดาเน้นเสียงมองเยอะว่าเขาไม่มีทางทำได้แล้วเดินหนีไปทับมองอึ้งพูดไม่ออกฝ่ายสร้อยสนทำอาหารสำเร็จรูปไปส่งที่ทั้งร้านอาหารและห้างมากขึ้นหารายได้ช่วยครอบครัววันนี้ไปส่งอาหารที่ห้างเจอไทยกับสิริโสภาโดยบังเอิญสร้อยสนตื่นเต้นดีใจแต่พอเห็นสิริโสภาแสดงความเป็นเจ้าของไทยและดูถูกอาหารสำเร็จรูปของตนว่าทานแล้วอาจปวดท้องชวนไปทานอาหารญี่ปุ่นชั้นบนดีกว่า